หลอนสเตชันตอนพระธุดงค์ในอดีตเมื่อ 40 ปีก่อนมีพระธุดงค์รูปหนึ่งหลังบวชครบ5 พรรษาแล้วพอออกพรรษาท่านก็คิดที่จะเดินธุดงค์เส้นทางที่ท่านจะเดินธุดงค์ไปนั้นเป็นเส้นทางเลียบชายแดนไทยและประเทศเพื่อนบ้านพอถึงวันเดินทางท่านก็ไปกราบลาพระอาจารย์ของท่านพระอาจารย์ของท่านก็ได้ให้หุ่นพยนต์แก่ท่าน2 ตัวพร้อมกับบอกว่าเมื่อถึงคราวคับขันมันจะออกมาช่วยท่านเองหลังจากนั้นท่านก็ออกเดินทางท่านธุดงค์เรื่อยมาเห็นที่ตรงไหนเหมาะแก่การภาวนาท่านก็อยู่ตรงนั้นนานหน่อยท่านธุดงค์เรื่อยมาข้ามเข้าประเทศเพื่อนบ้านท่านก็เดินเรื่อยมาจนถึงชายป่าใกล้หมู่บ้านเมื่อชาวบ้านเห็นมีพระมาก็พากันมานิมนต์ปรากฏท่านก็รับนิมนต์โปรดติดตามตอนต่อไป